พี่จะพาน้องล่องใต้ไปเที่ยวทะเลนั่งเรือลงเลดำดูปะการังพี่จะพาน้องตกหมึกตอนนึกทุกวันแล้วมานั่งชมจันทร์ด้วยกัน2 คนพี่จะพาน้องไปแลนั่งลุงโนราเที่ยวงานชักพลาสืบสัตว์ประเพณีไปขอพร